การอยากมีตัวตนจากเพื่อนไม่ใช่รู้สึกว่าการมีแฟนแล้วคือความสุขของเราอีกต่อไปเดินห้างกับเพื่อน10 คนสนุกกว่าเดินกับแฟนบอกเลิกเขาไปวันนึงแล้วเขาบอกว่าเลิกก็เลิกถึงจุดแล้วช็อตเหรอช็อตรู้สึกว่าเขาให้เราน้อยกว่าแต่คนแรกบรรทัดฐานเราสูงใช่ผมเลยเริ่มต้นจากที่เหมือนเป็นคนที่รับความรักแบบมาตรฐานสูงก็เลยคาดหวังเยอะด้วยแหละพอมันเริ่มคนแรกมาดีแล้วเราก็ถามว่าคืออะไรเขาก็แบบไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยก็โง่เชื่อจนแบบไปเปิดมือถืออะไรเจอแบบมันส่งเมสเซจคุยกับผู้ชายคนนึงผ่านเป็นวันนี้เดินให้เป็น9โดนต่อยที่ BTS 3 คนมันลุมล็อกผมจากเรื่องจากเหตุการณ์นี้หรอสวัสดีครับแฟนๆมาจุทุกคนนะครับ EP นี้เนี่ยเราจะว่ากันด้วยเรื่องความรักของผมซึ่งปกติเนี่ยผมจะไม่เคยดีกว่าไม่เคยไปออกรายการไหนที่จะสัมภาษณ์เรื่องนี้เลยรู้สึกว่าไม่ได้ไปอ่ะไม่รู้ทำไมแต่ว่านี่แหละรายการมาจุเขาอยากทำเขาติดต่อมาจากช่องมีนาคมก็เลยโอเคเห็นว่าผมชอบแนวทางของช่องนี้แล้วก็รูปแบบรายการของช่องนี้ก็เลยยอมมาออกในวันนี้ซึ่งคนที่จะสัมภาษณ์ผมไม่ใช่ใครที่ไหนครับซึ่งขออนุญาตแบบว่าด้วยความเป็นกันเองจะกินไปคุยไปเพราะว่านานๆทีผมจะมีวันหยุดทีนึงแล้ววันนี้เป็นชีทเดย์พอดีก็เลยโจหัวมันตั้งแต่หัววันแล้วคือเวลามันมีค่าหัวตั้งแต่หัววันแล้วใช่เวลามันมีค่าใช้วันหยุดให้คุ้มไหนๆก็ถ่าย YouTube กูกินไปด้วยคุยไปด้วยเลยแล้วกันก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณมาร์ทมากนะฮะที่แบบไม่ต้องถึงให้เกียรติทางการไปก็วันนี้จะมาคุยกันเรื่องความรักคือไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลยไม่เคยไปสมมุติว่าไปออกรายการเป็นแขกรับเชิญเงี้ยเขาต้องถามหรือเปล่าว่าแบบตอนนี้หัวใจเป็นไงคะมีถามคนเขาคงเดาลุ่นนี่นั่นไปตั้งนานนะว่าผมแบบอะไรยังไงหลายช่วงนะแบบเกิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยคนก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วผมคิดยังไงคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟอะผมว่าแล้วแบบเราตอบอะไรเราต้องคิดถึงอีกคนนึงมันเด้งไปหลายที่ใช่เราตอบปุ๊บมันตอบความจริงนะแต่ก็จะไม่รู้ละเอียดเท่าเพื่อนสนิทผมที่รู้หรือคนใกล้ตัวที่รู้เรื่องก็คือพูดความจริงแต่ว่าในด้านที่ไม่ได้ลงลึกมาโอเคก็ว่ากันด้วยเรื่องความรักพี่มันมีมาเป็น iPad เลยเนี่ยโอ้มึงเล่นตั้งแต่หัววันกูจะไปจำได้ไงคำถามก็วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องความรักของมึงกันเพราะว่ากูว่ามันน่าจะมีคนอยากรู้เยอะอันนี้เป็นการคาดเดานะแต่ว่าก็มึงก็โตแล้วประมาณ1 ปีนี้เท่าไหร่แล้วก็คือวันเกิดถัดไปมีนาคมปีหน้าก็คือ30แล้วเคยนั่งรีแคปกับตัวเองไหมเรื่องความรักเรื่องอะไรเคยคุยความรักมันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกับตัวเองนะค่อยๆประมวลค่อยๆไต่ตองมันว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันจะมีทฤษฎีที่เขาเรียกว่า 7 year cycle ที่แบบชีวิตคนจะเปลี่ยนไปทุก7 ปีถ้าคุ้นๆก็คือเรื่องรัก7 ปีผมเล่นด้วยนั่นแหละก็คือเราก็เอางงกันดิว่าเคยเล่นมีดูดีๆตอนพี่นิชคุณด้วยห้ามกับพี่ตานะกับพี่ตาไม่ได้เลยนะคือต้องจ้องตลอดและจะเห็นผมแน่นอนใครรู้ใครเคยเห็นผมในรัก7 ปีดีเจผมตอนไหนพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาบอกไอ้ทฤษฎี7 year cycle เนี่ยก็คือ7 ปีมันเป็นตัวเลขของการเปลี่ยนแปลงแบบช่วงวัยของอายุเราอยู่ในช่วงวัยของการเปลี่ยนผ่านอะไรบางอย่างเราก็ไล่ไปตามนี้นะก็คือรอบๆด้านนะหลายๆมุมมองเหตุการณ์ต่างๆเริ่มแรกเอา7 ปีแรกก่อนเบาๆจะได้กินข้าวกันเดี๋ยวเพื่อหลังอย่างนี้กินไม่ลงกินลงไม่7 ปีแรก7 ขวบตอนนั้นเรายังเด็กอยู่ป.1 มุมมองความรักเป็นยังไงรู้จักความรักอย่างตอนนั้นอาจจะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าความรักถามว่าถ้ามองย้อนกลับไปณตอนนั้นผมว่ามันเกิดขึ้นแล้วและผมกำลังแบบเหมือนไม่เป็นแรงสำคัญในแต่ละวันของช่วงนั้นนะตอนนั้นจะรู้สึกว่าสมัยอนุบาล2อนุบาล3ตอนนั้นเรียนโรงเรียนธรรมาภิรักษ์เราก็จะรู้สึกว่าคุณครูคนนี้เขาสวยมากไม่เห็นว่าเป็นความรักบริสุทธิ์ไม่คือภาพแบบตอนมันเกิดมาแบบเพื่อนนักเรียนหรือครูคือรู้สึกว่าตอนนั้นจำได้ว่าชื่อครูอ้อยแบบเขาเป็นครูแบบประจำชั้นเราแล้วรู้สึกว่าเขาดูอบอุ่นดูใจดีเราเหมือนแบบออกจากบ้านมาก็ต้องมาอยู่ที่เนี่ยมาอยู่ในห้องนี้นอนกลางวันก็นอนที่นี่กินข้าวก็กินที่นี่กินในห้องเรียนแล้วก็ครูก็จะเป็นคนดูแลแล้วก็รู้สึกว่า
ตอนอยู่ใกล้ๆเขาเรารู้สึกดีรู้สึกสบายใจรู้สึกปลอดภัย มันอยู่กับเขาเยอะด้วยแหละเพราะว่าเอาจริงๆกลับบ้านมาเราแป๊บเดียวเราก็นอนแล้วเราเด็กใช่ก็รู้สึกอันนั้นน่ะน่าใช่แหละมันรู้สึกยังไงข้างในเขาทำให้เราสบายใจเราปลอดภัยเราอบอุ่นเราไม่รู้สึกว่าการมาโรงเรียนมันน่ากลัวเราคิดถึงเขาไหมเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยมีนึกถึงว่าแบบเดี๋ยววันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ก็ต้องไปโรงเรียนเดี๋ยวไปเจอครูอ้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นคือรู้แล้วใช่ไหมแบบถ้าย้อนกลับมาแบบเมทัศน์มาอะไรวันอันนั้นมันคอนเฟิร์มอยู่แล้วคือเรารู้สึกว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรารักพี่ชายเรารักพ่อแม่เราแต่แค่รู้สึกว่าเราปลอดภัยมากเมื่อได้อยู่กับ2คนนี้3คนนี้อะไรเงี้ยที่บ้านอยู่กับเมทัศน์โอเคแบบมีอะไรแบบเล่นด้วยเป็นเพื่อนเล่นด้วยหรือแบบสมัยนั้นเมทัศน์จำได้เลยเมทัศน์ก็จะซื้อไก่ทอดมาให้ตอนพักเที่ยงซึ่งเด็กคนอื่นกินแบบอาหารถาดของโรงเรียนแต่ว่าผมจะมีไก่ทอด2น่องที่เมทัศน์ฝากไว้ทุกวันส่วนใหญ่นะอาทิตย์ละแบบ5วันนะก็จะมา3วันเอาไก่ทอดเอาไส้กรอกที่เป็นอาหารโปรดเราอะมาฝากครูประจำชั้นไว้แล้วเราก็ได้กินเมทัศน์เป็นเด็กที่ดีมากยิ่งตอนนั้นมันป .4 เองนะป .3 ป .4 เองมันเป็นความแบบนี่ตั้งแต่เด็กแหละแล้วก็อีกครั้งหนึ่งจำได้นึกออกเลยตอนอนุบาล3แผลเป็นอันเนี้ยคือเราไปเล่นหลังเลิกเรียนกับเพื่อนแล้วแบบเหมือนเราก็ปล่อยพลังอะไรกันประมาณนี้แล้วผมแบบเหมือนปาทรายไปเป็นพลังเหมือนเพื่อนอ่ะเห็นซ่อมตกอยู่ในสนามทรายแม่ก็เลยปาซ่อมกลับมาเป็นพลังไอเทมปักเข้าไปแล้วแบบเราก็แบบเหมือนเด็กมันอะไรไม่รู้เหมือนจำได้ว่าวูบอ่ะแล้วแบบมันก็มีลูกเสืออุ้มเราพาเราไปห้องพยาบาลแล้วก็แบบหม่ามาแล้วแบบหม่าเป็นห่วงมากคือร้องไห้แล้วก็แบบใครทำลูกใครทำมาร์ทอะไรเงี้ยคืออันนั้นเรารับรู้ว่าเขาดูแบบเป็นเดือดเป็นร้อนมากๆเลยกับสิ่งนี้ทั้งที่อาการเราตอนนั้นเราโอเคแล้วก็ไม่ได้โกรธเพื่อนอะไรเพราะว่าเล่นมันไม่ได้รู้สึกแบบว่าโกรธอะไรหม่าโกรธมากแล้วก็แบบไปเคลียร์กับแม่เขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ให้เล่นกับลูกเขาอีกอะไรประมาณอันนี้ก็รู้สึกว่ามีคนหนึ่งเขาดูเป็นห่วงเราที่จำได้อันนั้นคือช่วง7 ขวบแรกแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราอาจจะไม่รู้ตัวว่ามันเรียกว่าความรักนะแต่เรารู้สึกว่าพลังเนี้ยความรักมันมักจะมากับความคาดหวังช่วงนั้นเราไม่อยากทำให้คนที่เขารักเราผิดหวังไม่รู้เรียกว่าตอนนั้นอ่ะอนุบาล3หม่าอยากให้เข้าเซ็นทะเบียนเราต้องสอบซึ่งเราอ่ะเป็นเด็กที่ชอบเล่นมากชอบดูการ์ตูนแต่ว่าไม่ชอบอ่านหนังสือคือไม่อยากสอบไอ้เรื่องนี้คือไม่อยากทำหรอกแต่หม่าขอบอกว่าอยากให้เข้าเซ็นทะเบียนให้ได้แล้วก็จะเกิดการสอบขึ้นวันนี้น้องมาเหลือเวลาอีก 2-3 เดือนเราก็เหมือนแบบอยู่ดีก็เหมือนอยากตั้งใจสักอย่างหม่าก็เล่าให้ฟังด้วยเนี่ยเราก็ไม่ได้อินหรอกว่าเซ็นทะเบียนดียังไงมันเด็กอ่ะแต่ว่าแบบหม่าอยากให้เข้าอ่ะตั้งใจหน่อยก็ได้วะปุ๊บก็เลยติดได้เป็นเด็กเซ็นทะเบียนเรียนรู้การเสียใจกับการจากลาก็คือตอนย้ายโรงเรียนนี่แหละก็คือจะไม่ได้เจอครูอ้อยแหละที่เราแบบเรารักที่แห่งนี้คอมฟอร์ตโซนของเราใช่แล้วถูกเปลี่ยนไปเป็นอีกที่หนึ่งที่เราแบบกลัวมันอะเซ็นทะเบียนมันใหญ่มากใหญ่กว่าธรรมรักษ์หลายเท่าแล้วไม่เคยเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่กลัวให้เรา7-14ใช่ไหมพวก8เปลี่ยนแปลงพวกนี้ได้ปะก็ช่วงนั้นถอยจาก14ลงมามันเกิดความรักแบบหนุ่มสาวยังมีช่วงครั้งแรกที่รู้สึกว่าคนนี้น่ารักคือตอนไปเจอลูกเพื่อนหม่าเขามีเพื่อนสนิทในรุ่นสมัยเรียนแล้วก็พาไปเจอแบบวันนัดเจอเพื่อนแล้วก็เจอลูกสาวพาลูกมาด้วยอะไรแล้วแบบคือมันไม่ได้เป็นความแบบอยากคบหาเป็นแฟนนะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเขาดูดีแล้วแบบเรามีความสุขตอนที่เขาใช้เวลามาเล่นกับเราเราจะเป็นเหมือนเด็กน้องคือเป็นน้องห่างกันปี2ปีอย่างงี้ป่ะเด็กกว่าเยอะ4-5 ปีเล่นนี่ฮาโร่แล้วกินจำได้แล้วตลกมากฮาโร่ผูแล้วกินแล้วแบบเราตื่นเต้นนี่มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าไม่โดนแต่ว่าตื่นเต้นอันนั้นคือไม่ตื่นเต้นอายุเท่าไหร่ป .4 ประมาณนะป .3 10 ขวบเป็นไปได้เหรอวะมันเด็กไหมกูว่าเราดูทีวีมันก็มีความตื่นเต้นคือหนังการ์ตูนหรืออะไรมันก็ต้องมีพระเอกนางเอกมีความแบบเขินๆแล้วก็แบบจะเจอเขาดีใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากใช้เวลาตรงนี้ไม่อยากกลับบ้านคือหม่าบอกว่ามืดแล้วหม่าเมาจนเสร็จแล้วเมาจนเหนื่อยแล้วเราไม่อยากกลับยังอยากเล่นอยู่ชอบรุ่นใหญ่ชอบรุ่นใหญ่นั่นแหละดิแล้วก็มีอีกป .4 ป .5 นี่แหละน้องสาวตุ๊เรามาแรงตั้งแต่ช่วงนี้เลยอ่ะความถี่มันเยอะนะเซ็นทะเบียนตอนป .5 มั้ง
เฮลเบียนเนี่ยมันจะเป็นโรงเรียนติดกับเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์มันจะมีประตูหนึ่งเชื่อมกันเลยแบบเปิดประตูเหล็กเชื่อมไปได้เลย ก็คือแบบแทบจะรั้วเดียวกัน สามารถตะโกนคุยได้ผ่านช่องหนึ่งอะ เออ แล้วก็มีเหมือนจำได้ไปคุยเล่นกับน้องสาวตัวครั้งหนึ่ง ไอตัวมันรู้ปะเนี่ย รู้ชื่อน้องมิ้นตู้สมัยเด็กๆเรียบร้อยมากนึกภาพไม่ออกแน่นอน แล้วก็ไปเจอน้องมิ้นไอตู้เด็กชื่อเอิร์ธไอเอิร์ธกับมิ้นก็เลยวันวาเลนไทน์ก็เลยฝากกุหลาบให้ตู้ไปให้มิ้น ฝากกับพี่ชายเขาเลย ไอตู้เลย ไอตู้บอกได้ฝากให้ ทำให้ด้วย ไม่แบบมีความแบบว่าเฮ้ยอย่ามายุ่งกับน้องกูอะไรเงี้ย ไม่มีเลยมันชิลมากเลยโตขึ้นมามันก็เป็นอีก แล้วก็ถามมันว่าเฮ้ยมึงเอาไปให้กูปะเนี่ยมันก็บอกว่าให้แล้วเขาว่าไงบ้างเขาก็ยิ้มแล้วก็วางบนโต๊ะเราก็เหมือนแบบรู้สึกแบบเขาไม่ให้อะไรกลับมาประมาณนั้น ไม่เล่นด้วย รู้สึกว่ามันไม่มีฟีด เขา แบ็ ไม่ ก มีอะไรกลับมาอีกติ๊กเกอร์ขนมอะไรกลับมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบตัดใจ แต่นั่นคือดอกไม้ดอกแรก ของไม้ดอกแรกที่ตัดใจให้ผู้หญิงเป็นน้องสาวกู คนแรกคือน้องสาวเพื่อนเลย มีอีกไหมที่ช่วงประถมมึงก็เริ่มมาแล้วนะป .6 มีไหมเพราะป .6 มันช่วงแบบว่าย้ายมาม .1 หรือเปล่า อันนี้มันอายุถึงตอนไหนเนี่ย14คือ14คือประมาณม .2 ม .3 งานช่วงหัวเรียวหัวต่อนี่แหละโหดพอผมจบจากเซนคาเบียนใช่ป่ะช่วงนี้ผมมีแฟนคนแรกคือเซนคาเบียนแล้วผมจะย้ายไปสวนกุหลาบแล้วสอบไม่ติดก็เลยได้ไปเข้า3 เสนวิทยาลัยก่อนมันเป็นโรงเรียนสหะจากชายล้วนที่เจอผู้หญิงครั้งนึงคือใจเต้นกลับมาสู่สหะที่มีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายก็คืออัตราส่วนคือผู้หญิงเยอะกว่าในห้องเรียน3 เสนใช่แล้วผู้หญิงนะช่วงนั้นเขาจะดูโตกว่าเราด้วยความที่ผมเป็นเด็กที่เด็กตัวเล็กกว่าวัยเดียวกันแล้วนะผู้หญิงยุคนั้นก็จะโตกว่าผู้ชายในวัยเดียวกันอีกใช่ผู้หญิงจะยืดจะไปเร็วกว่าเราอ่ะมันก็มาในอบอุ่นแหละชอบรู้สึกแบบอบอุ่นว่ะเขายังไงเขาเป็นยังไงแฟนคนแรกอันนี้คือแฟนคนแรกผมคือไปจีบยังไงเขาเป็นดาวดังเป็นคนรุ่นเดียวกันใช่ไหมรุ่นเดียวกันแต่ว่าคือคนนี้เฉิดฉายสว่างคือเดินไปไหนออร่าลงเว็บเด็กดีเป็นแล้วเป็นที่พูดถึงแบบในชั้นว่าสมมติมีพูดถึงมา5 ชื่อต้องมีคนเนี้ยพี่คะเว็บเด็กดีคืออะไรครับยังมีอยู่เว็บเด็กดีมีนะเป็นเว็บที่แบบสมัยนั้นเราโซเชียลไม่เยอะเท่านี้เนาะไม่มี Facebook ไม่มีอะไรเลยหนุ่มหล่อสาวสวยจะชอบถูกเอารูปไปโพสไปโพสในเว็บบอร์ดหนึ่งชื่อว่าเด็กดีก็จะแบบบอกชื่อโรงเรียนอายุอะไรเงี้ยนิสัยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนนี้คือป๊อปปูล่าเหมือนประกวดติดอุทัยทิพย์ด้วยถ้าจำไม่ผิดแล้วประเด็นคือเขาสูงส่งมากสูงส่งอันนี้เริ่มมาตอนนี้รัฐธรรมนูญมายังไม่มาแต่ว่าแนวนั้นแหละเทือกนั้นเขาสูงส่งเราตัวก็เตี้ยยืนก็หน้าสุดต่ำต้อยแก้มก็ยุ้ยยังไม่เป็นหนุ่มด้วยใส่แว่นอีกใส่แว่นแล้วไม่มั่นใจรู้สึกว่าตัวเองดูไม่ดีเมื่อก่อนคนใส่แว่นมันไม่เท่โดนล้อก็เลยแบบถอดก็เดินอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องฝืนเวลาเดินเจอเขาอะไรเงี้ยก็ถอดแว่นสุดท้ายแบบบางช็อตก็เขาเดินผ่านมาแต่ไม่เห็นก็คืออายที่เด็กใส่แว่นอยู่ตอนนั้นเหมือนแบบล้อไอ้แว่นสมัยก่อนคือใส่แว่นเนี่ยเป็นเรื่องน่าอายแต่ตอนนี้คือเท่นะทำไมต้องล้อว่าคนใส่งงปะคือแล้วเราไม่อยากชื่อไอ้แว่นไม่อยากเป็นไงอยากเป็นแบบคนปกติดูแบบเป็นผู้ชายลุยๆแล้วตอนนั้นมันก็เริ่มว่าเราเริ่มมีความอยากดูดีเข้ามาแล้วสมัยเซนคาเบียนเนี่ยไม่นึกถึงเลยนะหน้าไม่ล้างเสื้อก็เลอะรองเท้าก็ขาดตอนนั้นไม่ได้แหละไม่อยากใส่แว่นไม่อยากหน้ามันล้างหน้าบ่อยกางเกงมาซื้อ22เผื่อโตตัวผมประมาณยาวมาก147ชายกางเกงอยู่นี่โอ้ชนถุงเท้าดึงขึ้นมาคือชนแล้วไม่เห็นเนื้อผมแต่ว่าผมก็ต้องพับหางเกงขึ้นเวลาเจอเขาให้มันแบบไม่ฟลิปลงมาพับซ่อนข้างในเหรออย่างนี้ให้มันรู้สึกว่าเป็นเด็กเก๋าแต่จริงๆคือมันอุบาทมากเดินมันก็หล่นไปข้างนึงเพราะว่าก็คือแบบเด๋อก็คือกลายเป็นคนเด๋อเหมือนแบบจริงๆก็หล่นมาข้างนึงแต่ว่าสุดท้ายมันไม่เท่อยู่ดีเสื้อก็แบบโค้งมากเพราะม้าเผื่อโตม้ากะให้เรียน12 ปีนั่นตอนนี้อันนั้นเริ่มอยากดูดีแล้วเริ่มก็ยังไม่มีโอกาสเข้าหาเขาอยู่ดีนะแต่วันหนึ่งแบบเหมือนมี MSN กันไปพยายามหามันจนได้แหละกลุ่มเวียงมาเจอแหละแล้วแอดไปอะไรเงี้ยไม่จริงแหละมันต้องตั้งใจมึงลองนึกดีๆแล้วเริ่มทักพิมพ์คุยกันบ่อยขึ้นพิมพ์ทั้งวันเลยตอนนั้นเป็น CL Log Info ตั้งเพลงไหม MSN ตอนนั้นยุคแรกมันยังไม่มีเพลงยังไม่มีตั้งเพลงไม่มีแต่ว่าเป็นเน็ตขูดเติมโดนด่าตลอดว่าต้องแชทคุยกับคนนี้ความสุขของเราคือไม่ใช่การดูการ์ตูนต่อไปมันคือการที่หมุน MSN แล้วเห็นเขาออนอยู่หรือเขาเอาเวอยู่แล้วพอเราออนเขาเปลี่ยนเป็นแบบออนไลน์คือแบบเชี่ยมันรับรู้เลยนะว่าเขารอเราอยู่คือดีมากแล้วคุยอะไรกับเขาตอนทักไปคุยเรื่องสัพเพเหระในโรงเรียนก่อนแล้วก็ใช้ความผูกพันนี่แหละเริ่มแบบ
มีเรื่องคุยมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็มีแอบมาเจอที่โรงเรียน แต่ตอนนั้นอ่ะไอ้แก๊งนักเลงอ่ะเขาจีบคนนี้อยู่ด้วย อ๋อมีแก๊งนักเลง นักเลงเขาฮอตมากคือแก๊งนักเลงอ่ะมีนักเลงคนหนึ่งอ่ะหัวโจกจีบเหมือนแบบช่วงทำคะแนนแข่งกัน แต่เราแบบไม่ได้จะไปสู้หรอกนะคือมันแบบมันไม่มีอะไรไปสู้อ่ะกลัวด้วยกลัวโดนกระตืบด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแบบคล้ายๆวิชาร้องเพลงเราก็ร้องเพลงแบบแบชเชอร์เสียได้ของ เราร้องแบบร้องไปอ่ะเรานึกถึงเขาไปได้เต็มเขาไม่ได้เต็มทุกคนนะ ร้องแบบมีอินเนอร์ อินเนอร์ เขาเล่นห้องเดียวกับมึง ไม่คนละห้อง แต่ว่าเพื่อนเขาเรียนเพื่อนสนิทเขาเรียนห้องเดียวกัน อ๋อแสดงว่าคนนี้คือคีย์หลักเลย ทีหลักเขาก็รู้ว่าเราชอบแต่ไอ้เพื่อนเขาก็ไม่เชียร์หรอก แล้วเข้าถึงยังไง คุยไปคุยมาเขาเริ่มคุยกับเรามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเห็นเนี่ยแหละมีการส่งเพลงมาให้เพลงสมัยนั้นเป็นเว็บกระปุกเมื่อก่อนเป็นเว็บเพลง ฟังเพลงออนไลน์ เพลงออนไลน์แล้วกดเพลงเริ่มมีเพลงรักส่งมาก็เลยได้คบกันแต่ว่ายังไม่เปิดตัวมาเพราะกลัวโดนตืบ แต่แบบมันมีบางช็อตจริงๆที่เราแบบรู้สึกว่าอยากเดินผ่านตรงนี้ แต่มันเป็นที่ของแก๊งเขา โต๊ะเขาอะไรเงี้ยเหรอ เขาแต่ไม่อยากพูดว่ากลัวเดินแต่อย่างนี้นะก้มหน้า วัดไป โดน โดนว่ามึงเยอะเย้ยกูหอมประมาณนั้น แล้วเพื่อนที่จะช่วยเราได้ก็ไม่มี สุดท้ายมีคนคุยให้คนหนึ่ง เออ แบบน่ารักมากคุยให้จำไม่ได้รายละเอียดเป็นยังไงผมว่าเขาก็น่ารักเป็นคนแมนด้วยแหละหมายถึงว่า ใจนักเลง แต่นักเลงไม่มีเหตุผลที่จะทำร้ายเราอะไรประมาณนั้นนะก็แบบแฟร์ๆว่ากันตามเนื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ความรักก็เลยแบบ น่าจะ ดำเนินต่อไปได้ นานไหมถึงเท่าไหร่ เลิกกันตอนม.3 เอ้ยนี่ตรงทฤษฎีเลยนี่ 2 ปี ชีวิต ใช่ผม7 ปีใช่ไหม ก็คือแบบพอถึงจุดนี้ก็คือชีวิตกำลังจะเปลี่ยนมึงจะไปเรียนต่อปะ ม.3 ล้างเรียนไปสูงหลับโฟกัสเปลี่ยนกลับมาสังคมที่เราแบบชอบ ชายล้วน มันจอยว่ะมันพูดอะไรแล้วม.1 ม.2 อ่ะผมจะมีช็อตที่เพื่อนผู้หญิงอ่ะเมาส์ผมเยอะมากเพราะผมติดแบบพูดจาแบบเด็กผู้ชายมาเราก็จะเกิดความคิดในใจว่าไม่ใช่แฟนก็ไม่ใช่ทำไมต้องงง อ๋อคือพูดจาไม่เข้าหูผู้หญิง ไม่เข้าหู เพราะว่าช่วงเด็กผู้หญิงก็เริ่มเป็นวัยรุ่นเหมือนกัน ใช่เริ่มแบบมันแบบมันอึดอัดประมาณนึงนะหมาให้ย้ายเรียนแต่ตอนแรกก็ยังไม่อยากย้ายเพราะติดแฟนแต่หมาไม่พาไปมอบตัวเลยจนทำเสร็จคือจบไปเลยทั้งที่ยังเข้าสงกุหลาบไม่ได้นะแล้วก็ได้มาเข้าสงกุหลาบแล้วพอกลับมาก็เริ่มแบบติดเพื่อนสังคมเพื่อนมันหนุกว่ะ แฟนก็ยังไม่ได้เลิกกันในตอนแรก ไม่เลิกกัน แต่ว่าเข้ามาวันแรกสงกุหลาบโรงเรียนอีกาห้องที่ผมอยู่ ต่อยกันต่อหน้าพระอะไรอย่างเงี้ยคือรุนแรงอ่ะห้องผมรุนแรงมาก แต่ว่าตอนแรกก็กลัวเราดันแบบมีคนที่นิสัยเข้ากับเราได้อะไรเงี้ยไอเจอะไรเงี้ยเจซงเจทำให้ผมรู้จักลาบานูนต่อมาคือมันเป็นช่วงแห่งการแบบเป็นวัยรุ่นแหละเป็นวัยรุ่นที่โฟกัสมันเปลี่ยนเราติดเพื่อนมากติดฟุตบอลมากกิจกรรมมันเยอะทุกอย่างติดฟังดนตรีติดคอนเสิร์ตติดการอยากมีตัวตนจากเพื่อนไม่ใช่รู้สึกว่าการมีแฟนแล้วคือความสุขของเราต่อไปเดินห้างกับเพื่อน10 คนสนุกกว่าเดินกับแฟนหรือนั่งคุยกันแบบใส่เข็มขัดตึงๆนั่งล้วงเสื้อเดินแบบสง่าแล้วมีผู้หญิงมองรู้สึกว่าเท่กว่าแต่มีมือถือใช่ไหมตอนนั้นเริ่มมีม.3ใช่มือถือข้างแรกก็คือยังติดต่อกันแบบอย่างถึงตัวได้อยู่ใช่ก็แสดงก็ยังคุยกันได้อยู่แต่ผมไม่รับเข้าใจไม่รับแล้วก็พยายามบอกเลิกบ่อยมากแล้วเขาไม่เลิกบอกเลิกเขาด้วยเฮ้ยถ้าแบบมีปัญหามากก็เลิกกันไปเถอะวะอะไรอย่างงี้คือใจคือพูดไปอย่างนั้นหรือว่าไม่อยากมีแฟนแล้วใจคือไม่กลัวเพราะคิดว่าเขาไม่ไปไหนเฮียนะใช่คือไม่คิดว่าเขาไม่ไปไหนเลยก็เลยคิดว่าพูดได้ไม่เป็นไรก็คือพูดบ่อยๆเพราะว่าแบบเวลาพูดแล้วเรื่องมันจบใช่ไหมใช่เพราะเขาจะกลัวเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องต่ออันนี้คือ1 อย่างที่ทำแต่พอม.3 เทอม 2มั้งบอกเลิกเขาไปวันนึงแล้วเขาบอกว่าเลิกก็เลิกถึงจุดแล้วช็อตเหรอช็อตวางนั่นคือเลิกก็คือเขาก็คือคงหมดแล้วเหมือนกันคงแบบทนมันจะเลิกกูกี่รอบเป็น10แล้วน่าจะประมาณก็เกือบเทอมกว่าในการที่เขาทนกับพฤติกรรมเรามาใช่แล้วก็ผ่านจากนั้นไปขึ้นม.4 มึงไม่เฮิร์ตด้วยไม่เฮิร์ตครึ่งปีแรกคือเขาแค่แล้วก็หายไปจากมึงเลยอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนมีคุยกันนิดหน่อยแต่ว่าไม่เรื่องสำคัญมีดึงดันนิดหน่อยหรือว่าเขาไม่ดึงดันเลยแต่เราแบบทำอะไรอยู่แยบแต่ว่าไม่ได้เสียดายไม่มีความเจ็บปวดฝั่งเราเลยไม่มีช่วงแรกไม่มีเลยเตะบอลหนักขึ้นเล่นเกมหนักขึ้นวางจัดตั้งใจเรียนใกล้สอบก็อ่านหนังสือเป็นที่พึ่งพาของเพื่อนในห้องจนม.4 ได้มาอยู่ห้องคิงแต่ก็ยังสนิทกับเพื่อนกลุ่มเดิมแล้ววันนั้นเริ่มรู้แล้วว่า
เขาดีกับเรามากเลยนะแบบ คิดได้ไงอยู่ดีๆมึงคิดได้ไง ก็เริ่มแบบคุยกับเพื่อนเริ่มโตขึ้นก็เริ่มคุยเรื่องผู้หญิงแล้วไง อ่า ไม่ระหว่างนั้นรู้สึกมาในใจมาตัวเองมาตลอดอยู่แล้วว่าแบบเริ่มคิดถึงเขาขึ้นเรื่อยๆว่ะอะไรเงี้ย เขาบอกว่าผู้ชายแบบมันจะกราฟมันจะเป็นอย่างนี้ เวลาเลิกกับแฟน มันจะดีใจ แล้วก็ค่อยๆดิ่งลง แม่งคืออย่างนั้นเลย แกล้งแบบทักผิดกดผิดบอกว่ากดเซนนักอะมันจะมี สั่น อุ้ยกดไปปุ๊บกดผิดโทษที โทษ ไม่ตอบอะไรเงี้ยจนถึงรวบรวมว่าไม่ได้แล้วกูต้องเอาทวงคืนคนนี้กลับมา กลับไปง้อด้วย รวบรวมพลจากสวนกุหลาบไปที่สามเสน เขาเรียนสามเสนอยู่ม .4 ที่เดิมใช่ใส่กางเกงสีดำทั้งที่สามเสนคือกางเกงน้ำตาลเดินในโรงเรียน คือกลับไปง้อเขาคือคิดในหัวก็คือแค่ว่ากลับไปง้อแต่ไม่ได้คิดว่าเขาต้องการอะไรจะแก้ปรับปรุงอะไรยังไงให้เขาคิดปะ คิดนะคิดแต่ว่าไม่ชัดมาก แต่ชัดคือเอาดอกไม้จากปักคลองไปให้ ภาพชัดคือเจอดอกไม้เขาต้องหาย ใช่ไปรอหน้าห้องเลยนะ มึงเข้าไปในโรงเรียนด้วย เข้าไปเลยพี่ มันดูอันตรายมาก ใช่เหมือนจะโดนตีนเอานะก็จะโดนตีนแต่ว่าสุดท้ายไปงอเขาก็ไม่ออกมาเจอไม่รับดอกไม้จ่อยก็เพื่อนก็ไปปอก เทิร์ดยัง เฮิร์ทก็เลยไปเล่นเกม ไปเล่นเกมแบบ ย็น เทิร์ด ไปเล่นเกมเฮิร์ท แล้วคิดว่าปัญหามันคืออะไรก็คือเรื่องติดเพื่อนของตัวเอง ติดเพื่อนปัญหาหลักๆนะความรักของเราคือการรับ เพราะเรารับมาตลอด นี่มันรู้ตอนโตนะทั้งที่วิเคราะห์นั้นไม่รู้ถูกผิดเรารับจากหมาเรารับจากครูอ้อยเรารับจากเมทัศน์เรารับอย่างเดียวเลย ไม่เคยจะลุกขึ้นมา ทำอะไร ถูบ้านให้หมาสบายใจ มีแค่ครั้งเดียวที่ทำไปโดยไม่รู้ตัวคือสอบติดเซ็นทะเบียนพอมีความรักตอนแฟนคนแรกก็คือรับตลอด แล้วเขาก็เป็นคนให้ตลอด ไม่คิดว่าเขาจะต้องการอะไร คิดว่าความรักก็คือเนี่ยเขามาทำดีกับเรา ให้เขาเหนียวจากบ้านไปอ่ะไปซื้อบัตรเติมโยกังให้ผมอะเหมือนพ่อแม่ไม่ให้ออกจากบ้านแต่เขาปั่นจักรยานออกไป แบ เพื่อบ ค่ำๆอะไรเงี้ยหรอ จำไม่ได้แต่ผมต้องการเติมณเดี๋ยวนี้ เพราะว่าจะไม่ทันแล้วต้องตีบวกแล้วอะไรเงี้ย แล้วมึงไม่ออกไปซื้อเอง มาไม่ให้ออก ออกไม่ได้ไง คือมึงไม่สู้กฎเกณฑ์แต่เขาแหกกฎเกณฑ์เพื่อมึง ใช่ถูกต้องเรารู้สึกว่าหุ้ยคนอยู่คนนี้รักเรามากเลยว่ะอันนั้นที่รู้สึกว่าแฟนคนนี้ดี เลยเป็นจุดเปลี่ยนว่าความรักครั้งต่อไปบอกกับตัวเองวันนั้นว่า เราจะลองให้คนอื่นดู มึงเคยบอกเขาไหมเรื่องเนี้ยว่าเขาเป็นจุดเทิร์นอะไรเงี้ยว่าไปบอกเขาก็ดีนะ เคยบอกนะใส่มาขึ้นมา7 ปีต่อมา15-21ม.ปลายเนี่ยข้างรักแหละม.5 แฟนคนต่อไปเด็กวันได้ลง ไปยังไงวันได้ลง เขามางาน โอเพนเฮาส์ แล้วก็เข้าไปตัวเล็กขาว พุ่งไปจีบ เลยแบบจริงจังเลยแบบ แล้วก่อนจีบยังไงไหนจีบ เขามากับเพื่อนหัว เขามากี่คน เขามากับเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วเพื่อนผมดันรู้จักกับเพื่อนเขา เพื่อนก็ไปทักทายกัน แล้วบอกคนนั้นใคร แล้วใครเข้าไปคุยกับหญิงต้องเท่ใช่ไหม แบบแต่ผมไม่กล้าคุยนะผมมองอยู่ห่างๆเขาป๊อปปูล่าไฮไฟคือเต็มทุกเกตเราก็เลยแบบพอเริ่มจากไฮไฟก่อนมาเม้นแล้วก็ได้จนได้ MSN มา แล้วก็ได้คบกันแต่ว่า คบกันยังไง ก็จีบกันไปเรื่อยๆจีบแบบไปดูหนังมันต่างไหมมันต่างจากผ่านๆมาไหมคือจีบ เริ่มมี ครั้งแรกเข้าไปคุยก็คือคุยกันทักทายปกติแหละแต่ว่าก็คือชวนเขาไปดูหนัง เริ่มใช้เงินเยอะขึ้นดีกว่าเริ่มมีต้นทุนในการคบกันมากขึ้น เราอยากพาเขาไปกินร้านอาหารที่ดีแล้วบ้านเขาอยู่ไกลก็ต้องไปส่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไปส่งสาวด้วย เจอวัดได้โลอยู่แถวเส้นได้เป็น9ก็เลยไปเจอจนเขาจับได้ว่าเขาคุยซ้อนเพราะใต้ชื่อ MSN เขาอะเป็นตัวอักษรย่อแบบโกโลฟจปตปตอะไรไม่รู้เหมือนเป็นรู้กัน2 คนแล้วเราก็ถามว่าคืออะไรเขาก็แบบไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยก็โง่เชื่อจนแบบไปเปิดมือถืออะไรเจอแบบมันส่งเมสเสจคุยกับผู้ชายคนนึงคบนานไหมกว่าจะรู้อะไม่นานคนนี้ไม่นานไม่ถึงขั้นคบเลยกูคุยแต่ใกล้เป็นแฟนแล้วแต่เราแบบอินเลิฟจังอินเลิฟพอจับได้แล้วรู้สึกว่าเราเสียใจมากร้องไห้ร้องไห้ ร้องจริงจังเลยไหมเพราะเราเป็นผู้ให้เพราะคือมันมี invest มากขึ้นมันเป็นคนให้เราให้เขาปุ๊บก็เริ่มแบบคือเขาเทมึงเลยแบบเขาไม่ได้แบบให้ความรักอะไรต่อก็งอไม่หมายถึงว่าตอนที่คุยกันตอนที่ in love กันเขาได้ทำอะไรแบบที่มึงรู้สึกเหมือนจากคนอื่นที่เคยผ่านมาไหมหรือว่ามึงให้อยู่ฝ่ายเดียวไม่ถ้าถามก็รู้สึกว่าเขาให้เราน้อยกว่าแต่คนแรกบรรทัดฐานเราสูงใช่ผมเลยเริ่มต้นจากที่เหมือนเป็นคนที่รับความรักแบบมาตรฐานสูงก็เลยคาดหวังเยอะด้วยแหละพอมันเริ่มคนแรกมาดีก็เลยเป็นปุ๊บก็เลยไม่เป็นไรแบบเลิกไปเหมือนเขาไปเรียนเมืองนอกอะไรนี้ด้วยจำไทม์ไลน์ไม่ค่อยได้แล้ว
ก็คือจับได้แล้วก็เลิกเลย ใช่ เข้มอยู่ร้องไห้หนักไหมร้องไห้เบอร์ไหนเบอร์แบบ ร้องอินร้องคือเหมือนว่ากูอกหักเว้ย ใช่ไหม กูหาว่าตั้งวงกินเหล้าแบบปอบเพื่อนกันไม่ทิ้งกันเว้ยกูนี่รักมึงตลอด คือมันเป็นมูดมากกว่ามันเป็นอกหักแบบ ใช่เป็นมูดไม่แบบไม่จริงไม่จริงจนคนต่อมาประมาณม.5 มาม.6อีกคนหนึ่งคนนี้เป็นเด็กราชิ ม นี .6 อายุประมาณ18 คนเนี้ยคลั่งเลยน่ารักแจ่ม เจอที่ไหน ราชินีย้อมผมเด็กย้อมสมัยนั้นย้อมผมคือย้อมผมราชินีคือเก่งมากคือย้อมอ่อนๆคือต้องแบบเป็น ใช่เพราะโรงเรียนเขาเข้ม เป็นเด็กเปรี้ยวประมาณนึง ก็แบบเขาอ่ะค่อนข้างจะเป็นเด็กเปรี้ยวแหละในชั้นเขาแต่เราไม่รู้สำหรับเราเขาคือน างฟ้า อ่อนโยนเธอคือเด็กราชินีที่เป็นนางฟ้าแล้วหลุดมาเจอเราได้ยังไง ในมุมมองเด็กสวนกุหลาบเด็กราชินีจะไม่มีแบบว่าสาวห้าวหรืออะไรน้อย ทุกคนคือสาวน่ารัก เรียบร้อย เออ เราผ้าพับไว้เราต้องโปรเทคเขาทุกอย่างคนนี้ก็คือข้างเลยไปนู่นไปนี่กันบ่อยมาก อ๋อโรงเรียนใกล้กัน รับส่งบ่อยบ้านอยู่พระราม2ผมต้องนั่งรถเมล์68ไม่แต่นั่งแท็กซี่ไปส่งเขานะเก็บเงินค่าขนมในแต่ละวันเพื่อนั่งแท็กซี่ไปส่งเขาให้เขาสบาย แล้วผมนั่งยืนรอรถเมล์68กลับมาบ้าน แล้วถึงบ้านทุ่ม2 ทุ่มทุกวัน 68ถึงปิ่นเกล้านี่ ถึงเลยแต่ต้องบอกมาว่าทำงานดึกไปอ่านหนังสือหรือเตะบอล โกหกแม่ไปกับหญิงแล้ว ใช่รายงานไม่ต้องทำแล้วอ่ะงานอะไรไม่ต้องอ่านแล้วอ่ะ ก็คือไม่สามารถทบทวนบทเรียนที่หาอะไรได้ ใช่ ทิ้งชีวิต ทิ้งชีวิตเพราะช่วงนั้นหมาเครียดด้วยเริ่มรู้สึกว่ามีการว่าเวลามันเหลือน้อยแล้วห้องม.6เวลาเราจะหมดลงเราต้องเอ็นทาแล้วถ้าไม่เริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่ตอนนั้นหมาคิดว่าไม่ทันโจนมีเหตุการณ์ให้เลิกเหมือนประมาณว่าเขาคุยซ้อนแล้ว เฮ้ยอาภัพรักมาเนี่ยมึง เขาก็มาพูดกับเราว่า ผู้ชายคนนี้มายุ่งไม่หยุดเลยแล้วก็แบบทักเฟซบุ๊ก ด่าว่านั่นคือตัวร้าย เฟซบุ๊กไปเลยเฮ้ยเขามีแฟนแล้วกูเนี่ยแฟนเขาอย่ามายุ่ง นักเลงว่ะ แล้ว นักเลงเรียนสวนกุหลาบมา 2-3 ปีแล้ว ใช่ มันใจมันมา มีแก เพื่อนเราก็ไม่ธรรมดา เด็กโหดเหมือนกันผ่านเป็นวันนึงเดินให้เป็น9โดนต่อยที่ B2S 3 คนมันลุมล็อกผมแล้วก็ต่อยนี่ จากเหตุการณ์นี้เหรอ เหตุการณ์นี้สมมุติหลับเปลี่ยนกระถางไม่จางสีมาปัง เดินล่าในเซ็นทรัล มาวันแรกมาประมาณแบบ 5-6 คนเดินหาเอาคืนแต่ไม่เจอจนวันรุ่งขึ้นเนี่ยแหละสมมุติหลับมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ยอมมันรักพวกพ้องมากเหมือนลูฟี่เนี่ยลูฟี่ในชีวิตจริงคือสมมุติหลับแท็กซี่ขึ้นแบบถ้าตัดเป็นแบบหนัง GTS อ่ะประตูแท็กซี่เด็กปิดปักแล้วออกพร้อมกันอ่ะ 6-7 คันไปประมาณ50 คนไปที่ลานจอดรถซึ่งยังไม่รู้ด้วยว่าแล้วคนนั้นก็ไม่มาสุดท้ายคือพอผมให้ทุกคนกลับมาแล้วขอบคุณมากที่แบบช่วยเหลือแต่แบบขอบคุณมากจริงๆมีซึ้งน้ำใจกันด้วย10 คนปุ๊บโดนลุมมาจากไหนไม่รู้นั่นเรียกบุฟเฟ่เลยโปรโมชั่นยับเลยมาทุกเบอร์39 40 41 42เต็มเสื้อไปหมดเละไอ้บอสหน้าบวมนึกว่าพึ่งต่อยไอ้บอสคือน่าจะโดนแบบส่วนแข็งเยอะกว่าเพื่อน โดนแข็งโดนสนับโดนกระบองอะไรนี่คืออันตรายมากไม่ดีอะไรนี้บอกไว้ว่าแบบอันนี้คือความคึกขนองสมัยวัยเด็กเลยแบบไม่อันตรายมากเลยเนี่ยยังเสียใจอยู่ทุกวันนี้เลยถ้าวันนั้นมีเพื่อนสักคนหนึ่งมีใครสักคนหนึ่งเราเองเป็นอะไรไปเราจะเสียใจมากพ่อแม่เราก็จะเสียใจมากเรื่องก็ยิ่งเพื่อนไม่รู้เรื่องที่อะไรรักเราเกี่ยวกับเราแค่รักเราอ่ะเราทำให้เราเรียนรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้เลิกแยกเลยไปเลยไม่ใช่คือไม่ได้สืบความต่อว่าจริงไม่จริงไม่สนใจแล้วแค่นี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเราแม่งหน้ามืดจนถึงขั้นว่าจริงๆแล้วต้นเรื่องเนี่ยมันคือคนของเราเองนี่หว่าแต่ว่าเราดันปกป้องเขาเราไปเลยทำไมเราต้องหัวร้อนไปเคลียร์ให้แฟนเราโกหกแม่ด้วยตอนการเรียนเราก็ไม่สนใจพาเพื่อนไปเสี่ยงอันตรายใช่ที่โรงพยาบาลนี่คือคิดได้เองเลยผมคิดได้เลยที่โรงพยาบาลตอนเพื่อนผมคนหนึ่งกระดูกโผล่มาจากเข่าคิดได้เลยซึ่งโดนกระทืบแต่ไอ้บอสน่ะขี่กลับบ้านไปแล้วรถชนเอาน้ำแข็งมาคบไม่ได้บอสกลับไปก่อนที่เหลือไปโรงพยาบาลเพราะเสื้อผมขาดเป็นเหมือนแบบแล้วมารู้ไหมเรื่องเนี้ยรู้อยู่แล้วเพราะว่าเสื้อเป็นลายตีนกระดุมไม่เหลือสักเม็ดนึงแต่ว่าไปเคลียร์โรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเราคิดได้แต่โรงพยาบาลจนเดินกลับมาแล้วเราก็เล่ากับมาโดยตรงว่าเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็บอกว่าเราสำนึกแล้วผิดแล้วมาก็บอกว่ามาก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าไม่เอาแล้วแบบนี้คือมาส่งน้องมาไปเรียนทำงานทุกวันนี้เพื่อให้แบบให้เราได้เข้ามหาลัยคิดได้หมดเลยแบบตัดผู้หญิงรักเพื่อนมากกลายเป็นเหตุการณ์นี้คือรักเพื่อนขึ้นไปอีกเราและนายอ่ะเชี่ยคือจะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะแก๊งเราคือที่สุดเลยอะไรเงี้ย
ก็รักอยู่กับเพื่อนมาแล้วก็ม.6ก็ตัดเรื่องผู้หญิงออกคือม.6นี่ไม่มีแฟนเลยไม่มีแฟนเลย ยุ่งกับการเรียนต่อสอบเข้า เหตุการณ์นี้ผมว่าเป็นชะตาเหมือนกันนะถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้ผมคิดไม่ได้ แล้วผมก็จะไม่ตั้งใจอ่านหนังสืออาจจะไม่ติดมหาลัยก็ได้ เฮ้ยมึงเป็นคนดีมึงเป็นคนโอเคนะ จังหวะชีวิตป่ะ เพราะกูไม่เคยคิดได้ นี่มามหาลัยไง เข้ามหาลัยจนถึง21คือไม่มี อ๋อช่วงปลายใช่ไหม18 ถึง 21ใช่อันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งก็จริงๆมหาลัยเนี่ยเปลี่ยนหลายอย่างของชีวิตเลยนะคือเข้ามหาลัยเราก็ เริ่มเข้าวง วง การ การเริ่มมีฮอร์โมน อืม เรื่องงานก็ตามที่ทุกคนรู้จักแบบ เริ่มทำงานวงการจากวันนั้นเป็นต้นมา แล้วก็ได้คบกับปัน ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ อันนั้น ปะ 18 อันเนี้ย จีบกันยังไงวะ เคยเล่าไหม ก็ กูว่าไม่น่าเคยเล่า ก็สนิทกันตอน ก็อยู่ในกอง ในฮอร์โมนหลังจากโตขึ้นมา มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่อันเนี้ยเป็นเริ่มการมองไปถึงอนาคตแหละ มันไม่มีเวลามันจะดีได้ไง มึงก็ยุ่ง ใส่ใจมากกว่าผมว่าเขาเป็นคนใส่ใจแบบว่าอ๋อแต่ผมก็เคยแบบคือรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นห่วงเกินจนแบบบางทีเราพูดอะไรกลับไปแรงก็รู้สึกผิด